ทำแม่แบบง่ายๆในโปรแกรม CapCut แบบนี้ทำยังไงไปดูกัน เลือกโปรแกรม CapCut โปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปที่เราต้องการจะเอาไปทำแม่แบบ เลือก Collage เสร็จแล้วไปที่อัตราส่วนเพื่อเลือกขนาดของวิดีโอ ก็จะมีเป็นขนาดของ TikTok หรือว่า YouTube Short หรือเป็นขนาดของ YouTube หรือเป็นขนาดของ Instagram เสร็จแล้วไปที่รูปแบบ ก็จะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบให้เราเลือกนะคะ ถ้าเราเลือกเป็นแบบ4รูปแบบนี้ ก็จะมีเป็นภาพตัวอย่างอย่างที่กดที่ดูเลย แต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วก็กดที่ดำเนินการต่อเราก็จะได้เป็นวิดีโอแบบนี้ กดที่ภาพซ้อนนะคะก็จะโชว์รูปทั้ง4รูปที่เราเลือกไว้ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการเคลื่อนย้ายนะคะ ถ้าเราต้องการจะย้ายรูปภาพไหนเนี่ยก็ไปเลือกที่รูปภาพนั้นแล้วก็ทำการขยับรูปได้เลย ก็คือใช้นิ้วลากไปได้เลย อันนี้เราก็จะทำการจัดภาพตามที่เราอยากได้ก่อนนะคะนี่พอได้รูปตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาปรับความยาวของวิดีโอโดยปกติแล้วเนี่ยพื้นฐานเขาก็จะให้มา3 วิแต่ว่าเราอยากได้มากกว่านั้นนะคะเราก็จะใช้วิธีลากเลยให้วิดีโอเนี่ยมันได้ตามที่เราต้องการตอนนี้ก็คือเราลากมาได้ประมาณ10 วิก็คือต้องลากทั้ง4รูปเลยนะคะพอเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะไปใส่เพลงกันค่ะไปที่หน้าแรกนะคะไปที่ระบบเสียงไปที่เสียงเสร็จแล้วเราก็จะเลือกเพลงแต่ในนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเอาเพลงอะไรก็คือเราก็พิมพ์เซิร์ชหาค้นหาได้เลยเราก็จะเอาเพลงนี้นะคะเสร็จแล้วก็กดที่บวกเราจะมาหาจังหวะของดนตรีกันแล้วก็เลือกที่จังหวะแล้วก็สร้างโดยอัตโนมัติกดเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นจุดสีเหลืองๆขีดสีเหลืองๆเนี่ยคือจุดของจังหวะเพลงเสร็จแล้วนะคะเราจะไปตกแต่งรูปภาพเลือกที่ภาพซ้อนแล้วก็เลือกภาพที่เราจะทำการตกแต่งไปที่ฟิลเตอร์เลือกภาพขาวดำในนี้นะคะเราเลือกขาวดำ1ปรับให้เป็น 100% ปรับใช้กับทั้งหมดก็จะได้รูปขาวดำทั้ง4รูปเลยนะคะคราวนี้เรามาตัดรูปภาพให้มันตรงกับจังหวะเพลงโดยที่ถ้าเราจะตัดรูปไหนนะคะเราก็เอาเคอร์เซอร์เนี่ยไปแตะตรงรูปนั้นอันนี้ก็คือเราตัดรูปที่1กดที่แบ่งฉากเสร็จแล้วนะคะเราจะไปทำให้รูปภาพมันเป็นสีเราก็ไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็กดยกเลิกตรงข้างบนที่เป็นเครื่องหมายห้ามนะคะภาพมันก็จะเป็นสีขึ้นมาต่อไปเราก็จะทำรูปที่2ทำเหมือนกันเลยก็คือเว้นระยะ2 จุดไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ไปที่เครื่องหมายยกเลิกฟิลเตอร์ทำแบบนี้ทั้ง4ภาพเลยนะคะโดยทำแบบนี้ทั้ง4ภาพเลยนะคะโดยแต่ละภาพเนี่ยจะห่างกันทีละ2 จุดเสร็จแล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆว่าเราต้องการให้เพลงนี้ตัดไปที่ตรงไหนเสร็จแล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องการประมาณนี้แล้วก็กดที่แบ่งฉากแล้วก็กดทั้ง4รูปเลยเราก็จะได้ระยะตัดที่เท่ากันเสร็จแล้วก็ลบค่ะกดที่ถังขยะหลังจากที่ตัดรูปภาพได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาตัดที่เสียงไปที่ระบบเสียงเลือกที่แถบเพลงแล้วก็กดแบ่งฉากแล้วก็ลบด้านหลังออกนะคะเราก็จะได้เพลงตรงที่เราต้องการเสร็จแล้วก็ลองเล่นดูพอได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปก็ Export ส่งออกได้เลยค่ะแล้วเราก็จะได้วิดีโอแบบนี้